มีการรายงานจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของรัสเซียมีการเปิดเผยว่ามีโดรน60 กว่าลำค่ะไปพุ่งชนเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมันในเมืองสลาฟยาฟแคว้นคลาสโดเนียทางตอนใต้ของรัสเซียโรงกลั่นน้ำมันนี้พอถูกโจมตีต้องหยุดดำเนินการทางการของรัสเซียมีการระบุว่าได้มีการยิงโดรนตกอย่างน้อย103ลำนะคะรวมถึง62ลำที่โจมตีในภูมิภาคของรัสเซียขณะที่หน่วยข่าวกรองของยูเครนมีการระบุว่าหน่วยความมั่นคงและก็โดรนของทหารของยูเครนมีการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันและก็สนามบินทหารในแคว้นคลาสโดเนียรวมไปถึงมีการทำลายเรือกวาดทุ่นระเบิดโปรเจกต์ 266M ของกองเรือทะเลดำของรัสเซียด้วยทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับในยูเครนกับรัสเซียกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่ารัสเซียนั้นมีศักยภาพในการโจมตียูเครนจากดินแดนของตนเองได้มอบความได้เปรียบนะครับแก่รัสเซียเนื่องจากว่าตอนนี้นะครับฝั่งของยูเครนนั้นถูกห้ามใช้อาวุธจากตะวันตกนะครับในการที่จะดำเนินการโจมตีแผ่นดินของรัสเซียซึ่งเรื่องนี้เองครับพวกเขาก็เลยได้เปรียบนะครับยิงอาวุธจากดินแดนของพวกเขาใส่ดินแดนของพวกเราได้ในขณะที่แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนหรือไม่ให้สิทธิ์โจมตีนอกยูเครนแต่ท้ายที่สุดแล้วก็บอกว่ายูเครนจะเป็นผู้ตัดสินใจด้วยตัวเองต่อแนวทางในการทำสงครามนี้ในขณะที่ทางด้านซาบีนาซิงก็ให้ความกระจ่างว่าจุดยืนของสหรัฐนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงในประเด็นที่บอกว่ายูเครนนั้นไม่ควรใช้อาวุธที่จัดหาโดยสหรัฐเล็งเป้าหมายเล่นงานแผ่นดินรัสเซียอาวุธดังกล่าวสามารถใช้ได้เพียงทวงคืนดินแดนอธิปไตยของยูเครนเท่านั้นในขณะที่ทางด้านเดวิด คาเมรอนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษก็ยืนยันว่ายูเครนนั้นมีสิทธิ์ใช้อาวุธที่จัดหาโดยอังกฤษโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียหากตัดสินใจทำเช่นนั้นรัสเซียก็จะตอบโต้นะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นรัสเซียก็มีถ้อยแถลงตอบโต้เช่นเดียวกันแล้วก็มีการเรียกทูตเข้าพบด้วยนะครับซึ่งทางด้านเซเลนสกี้ก็บอกว่าเวลานี้ยูเครนพบว่าตัวเองนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลสืบเนื่องจากว่าท่าทีของตะวันตกซึ่งกลัวว่ารัสเซียนั้นจะพ่ายแพ้สงครามแต่ไม่ต้องการเห็นยูเครนนั้นพ่ายแพ้เช่นเดียวกันชัยชนะขั้นสุดท้ายของยูเครนจะนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ของรัสเซียและชัยชนะขั้นสุดท้ายของรัสเซียก็นำมาซึ่งความพ่ายแพ้ของยูเครนเจ้าหน้าที่ยูเครนต้องการให้สงครามจบลงด้วยสันติภาพอย่างเท่าเทียมสำหรับเราตะวันตกนั้นต้องการให้สงครามยุติอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และพวกเขานั้นก็คือสันติภาพอย่างเท่าเทียมนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางด้านฝั่งของเซเลนสกี้นั้นก็ออกมาโวยวายนะครับออกมาบ่นนะครับว่าตะวันตกนั้นไม่ยอมให้ใช้อาวุธเพื่อโจมตีแผ่นดินของรัสเซียเนื่องจากว่าตะวันตกนั้นต้องการที่จะให้สงครามจบเร็วขึ้นนั่นเองครับแต่ดูเหมือนว่านะคะมีการรายงานจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของรัสเซียมีการเปิดเผยว่ามีโดรน60 กว่าลำค่ะไปพุ่งชนเข้าใส่โรงกลั่นน้ำมันในเมืองสลาฟยาฟแคว้นคลาสโดเนียทางตอนใต้ของรัสเซียแล้วก็มีการระบุได้ว่าตัวทั้งขีปนาวุธนั้นมาจากทางด้านของสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสแล้วก็โจมตีเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียโรงกลั่นน้ำมันนี้พอถูกโจมตีต้องหยุดดำเนินการนะคะแล้วก็เป็นโรงกลั่นน้ำมันภาคเอกชนของรัสเซียที่มีกำลังการผลิตน้ำมัน4 ล้านตันต่อปีหรือว่าราวๆ 80,000 บาร์เรลต่อวันด้วยกันทางการของรัสเซียมีการระบุว่าได้มีการยิงโดรนตกอย่างน้อย103ลำนะคะรวมถึง62ลำที่โจมตีในภูมิภาคของรัสเซียทั้งเรื่องของขีปนาวุธยุทธวิธีของกองทัพบกที่มีการโจมตีในไครเมียมีระเบิดแนววิถีแฮมเมอร์ของฝรั่งเศสแล้วก็ระบบจรวดปืนใหญ่เคลื่อนที่สูงของสหรัฐอเมริกาขณะที่หน่วยข่าวกรองของยูเครนมีการระบุว่าหน่วยความมั่นคงและก็โดรนของทหารของยูเครนมีการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันและก็สนามบินทหารในแคว้นคลาสโดเนียรวมไปถึงมีการทำลายเรือกวาดทุ่นระเบิดโปรเจกต์ 266M ของกองเรือทะเลดำของรัสเซียด้วยค่ะครับในขณะที่มีการรายงานข่าวนะครับว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายแล้วนะครับที่จะระงับคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันเบนซินที่บังคับใช้เป็นการชั่วคราวเนื่องจากว่ามีน้ำมันเบนซินในตลาดรัสเซียนั้นเพียงพอแล้วนะครับผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าก่อนหน้านี้รัสเซียได้สั่งห้ามส่งออกน้ำมันเบนซินเป็นเวลา6 เดือนตั้งแต่วันที่1 มีนาคมแม้จะให้สิทธิยกเว้นกับสหภาพเศรษฐกิจที่นำโดยรัสเซียและบางประเทศที่ทำข้อตกลงจัดซื้อเชื้อเพลิงระหว่างรัฐบาลโดยตรงอย่างเช่นมองโกเลียเป็นต้นแต่ว่าคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันเบนซินชั่วคราวดังกล่าวนั้นมีผลบังคับใช้ตั้งแต่1 มีนาคมจะถูกระงับเนื่องจากว่าตอนนี้ตลาดภายในประเทศของรัสเซียนั้นแล้วก็การซ่อมบำรุงโรงกลั่นน้ำมันนั้นตอนนี้มันเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็เลยทำให้มีน้ำมันใช้ในประเทศอย่างเพียงพอดังนั้นรัสเซียก็จะกลับมาส่งออกน้ำมันเบนซินอีกครั้งหนึ่งแหล่งข่าวนั้นเปิดเผยบอกว่ารัสเซียจะประกาศเรื่องระงับคำสั่งห้ามส่งออกน้ำมันเบนซินในช่วงต้นสัปดาห์นี้แต่ยังไม่ได้ระบุวันเวลาที่ชัดเจนครับ
ขณะที่มีการรายงานนะคะจากสำนักงานศุลกากรจีนค่ะมีการเปิดเผยว่ารัสเซียซึ่งเป็นผู้จัดหาน้ำมันรายใหญ่อันดับหนึ่งของจีนเนี่ยติดต่อกันทั้งหมดก็คือตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาจีนนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียเพิ่มถึง 30% ในเดือนเมษายนนะคะเมื่อเทียบเป็นรายปีแล้วก็ขณะเดียวกันยังมีการระบุได้ว่าน้ำมันดิบที่จีนนำเข้าจากรัสเซียรวมถึงน้ำมันดิบที่ส่งผ่านท่อส่งใต้ทะเลอยู่ที่ 9,260,000 ล้านตันในเดือนเมษายนหรือว่า 2.25 ล้านบาร์เรลต่อวันด้วยกันขณะเดียวกันนะคะมีการระบุว่าในเดือนเมษายนรัสเซียก็มีการปรับลดน้ำมันหรือว่ากำลังการผลิตน้ำมันดิบลงเหลือ 150,000 บาร์เรลต่อวันด้วยค่ะครับในขณะที่เรื่องราวของจีนกับสหรัฐอเมริกาก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ Market Watch นั้นได้รายงานความเคลื่อนไหวนะครับเรื่องของมาตรการที่จีนนั้นได้มีการประกาศคว่ำบาตรบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอาวุธของสหรัฐอเมริกานะครับล่าสุดนั้นกระทรวงพาณิชย์ของจีนประกาศคว่ำบาตรบริษัทโบอิงและบริษัทอีก2 แห่งนะครับของสหรัฐอเมริกาที่ขายอาวุธให้กับไต้หวันบริษัทที่ถูกคว่ำบาตรในครั้งนี้ได้แก่ General Atomic Aeronautical นะครับ System นะครับแล้วก็ General Dynamic Land System ด้วยกันและก็ Boeing Defense Space and Security นะครับโดยห้ามไม่ให้บริษัทเหล่านี้มีส่วนในกิจกรรมนำเข้าหรือส่งออกเกี่ยวข้องกับจีนและห้ามลงทุนใหม่ในประเทศจีนอีกด้วยนะครับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเหล่านี้ถูกห้ามไม่ให้เดินทางเข้าประเทศจีนด้วยในขณะที่ใบอนุญาตการทำงานของพวกเขาก็ถูกเพิกถอนรวมถึงสถานะผู้มาเยือนและผู้พำนักส่วนคำขอต่างๆที่พวกเขายื่นก็จะไม่ได้รับการอนุมัติเช่นเดียวกันในขณะที่เรื่องนี้เนี่ยครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวในช่วงเวลาที่ทางด้านฝั่งของไต้หวันนั้นเนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงทางการเมืองโดยทางด้านประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อนะครับซึ่งเพิ่งสาบานตนรับตำแหน่งนะครับในช่วงเวลาเดียวกับที่จีนนั้นก็ประกาศมาตรการในการคว่ำบาตรบริษัทจากสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นบริษัทที่จัดหาอาวุธต่างๆให้กับกองทัพไต้หวันนั่นเองครับค่ะหลังจากที่ไล่ชิงเต๋อนะคะได้เข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งผู้นำไต้หวันอย่างเป็นทางการเนี่ยหลายฝ่ายก็มองว่าสิ่งที่ทางด้านของไล่ชิงเต๋อนั้นต้องเจอทั้งเรื่องของความท้าทายที่เกิดขึ้นนอกจากเรื่องของภัยคุกคามนะคะยังต้องเจอกับเรื่องของความท้าทายในประเทศเพราะว่าหลังจากที่พรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าเนี่ยสูญเสียเสียงข้างมากในสภาจากผลหรือว่าศึกเลือกตั้งทั่วไปเมื่อเดือนมกราคมอันนี้ก็เป็นศึกใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ไล่ชิงเต๋อต้องเจอรวมไปถึงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสสไต้หวันเนี่ยเกิดการทะเลาะวิวาทมีการชกต่อยแล้วก็ด่าทอกันในสภาสืบเนื่องมาจากเรื่องของกฎหมายปฏิรูปสภาที่ฝ่ายค้านพยายามผลักดันหลายคนก็มองว่าอาจจะมีเรื่องของศึกกลางสภาเกิดขึ้นอีกนะคะนอกเหนือจากนี้ทางด้านของไล่ชิงเต๋อนั้นก็ยืนยันนะคะว่าจะมีการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตไต้หวันเนี่ยมีเพียงประชาชนเท่านั้นที่สามารถตัดสินใจได้ขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกามีถ้อยแถลงแสดงความยินดีต่อไล่ชิงเต๋อแล้วก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยรอคอยที่จะทำงานร่วมกันกับไล่ชิงเต๋อทั้งเรื่องของการกระชับความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการให้แน่นแฟนมากขึ้นรวมไปถึงสันติภาพเสถียรภาพที่เกิดขึ้นภายในช่องแคบไต้หวันค่ะครับจากไต้หวันนะครับคุณผู้ชมครับไปที่DRคองโกกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่DRคองโกนั้นเนี่ยเกิดการก่อรัฐประหารนะครับคุณผู้ชมครับมีความพยายามในการที่จะโค่นล้มนะครับรัฐบาลนะครับ